เอาคนแม็กเลยนะเอาเน้นๆนะเอาเน้นๆเลยนะโดนแล้วนี่โดนไหมโดนแล้วแตกกูแตกเลยเหรอแรงนะเราบ้างดิเดี๋ยวก่อนไปฟันไล่ก่อนมีลูกไหมไม่มีเรายิงมั่งเขาไม่ว่าแล้วไม่ว่าเราว่าใส่ประมาณ10 นัดพอแล้วนี่12 นัดเอาแล้วของจริงไงแล้วอัดไม่ต้องเยอะอัดนิดนึงไงของจริง8 นัดนี่7-8 นัดคือปืนมันยังเสถียรอยู่นะใช่เอาทั้งตัวหรือเอาแต่ปืนเอาไว้เห็นเป้าเลยนี่เห็นเป้าเดี๋ยวแป๊บเดียวถอยก่อน1เดี๋ยว